หน้าแล้งปีนี้น้ำแห้งกว่าทุกปีน้ำกินต้องไปตักเอาจากบ่อกลางทุ่งนาที่ชาวบ้านช่วยกันขุดขึ้นอยู่ในที่ดินของตาไหวช่วงสายแดดยังไม่แรงนักพวกเด็กสาวจะชักชวนกันไปหาบน้ำมักจะเรียกเด็กเล็กตามไปด้วยอีก2-3 คนเพื่อให้ไปกันเป็นกลุ่มเด็กชายน้อยจึงได้ติดสอยห้อยตามไปด้วยเด็กชายร่างผอมพุงป่องพัฒนาการด้านการพูดจะช้าผิดกับพี่น้องแฝดชื่อบัวผัดกับบัวเขียวเด็กข้างบ้านจะพูดเก่งมากเด็กอายุยังไม่ถึงเกณฑ์เข้าโรงเรียนจึงมีเวลาตามพี่สาวไปทุกที่ถ้ามีเวลาพี่สาวจะสอนเด็กชายน้อยอ่านเขียนจนสามารถอ่านออกเขียนได้บ้างแล้วอ่านหนังสือได้ฉะฉานผิดกับตอนพูดจาปกติเป็นเด็กใฝ่รู้มีแววเรียนเก่งติดที่การพูดดูซื่อพี่สาวเก่งวันหน้าจะไม่ทันคนเอื้อยบัวตองปีนี้อายุ14กำลังเป็นสาวผิวขาวเหลืองอมนวล2 แก้มมีเลือดฝาดมักมีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่แวะเวียนมาพูดเกี้ยวติดอยู่ที่พ่อแม่ยังหวงด้วยอายุยังน้อยนักจึงให้ขึ้นเรือนไปลูกสาวหลายบ้านได้ผัวตั้งแต่14-15เวลาคลอดลูกทีลำบากกันมากดังนั้นลูกสาวบ้านนี้จะออกจากบ้านทีพ่อแม่ก็เป็นห่วงกลัวว่าไอ้หนุ่มจะมาดักฉุดเอาวันนี้พ่อกับแม่ไปเกี่ยวหญ้าคาแต่เช้ากลับมาก็คงเย็นเกรงกลับมาจะขาดน้ำกินเอ้ยบัวตองเลยชวนคำล่าเพื่อนรุ่นราวคราวเดียวกันไปหาบน้ำได้คู่ไม้ไผ่มาหาบแล้วพากันออกจากบ้านมีบัวผัดกับบัวเขียว2 เด็กแฝดตามไปด้วยเอ้ยไม่ลืมจะเรียกน้อยที่กำลังเล่นกับเพื่อนในครัวไปด้วยเพราะว่าโตพอพาออกไปไกลจากบ้านได้ท้องนามองดูเหลืองฟางทำให้คนมองแสบพร่าตาไม่น้อยยิ่งนานเปลวแดดเริ่มเต้นอยู่เหนือตอสังข้าวที่ยุบโทรมบางถูกไฟไหม้เป็นวงกว้างเดินผ่านไม่ยากนักด้วยแต่ละคนเท้าเปล่าเหยียบกรวดเหยียบหินจนชินไม่รู้สึกรู้สาแต่ถ้าแดดแรงมันแสบไปทั้งตัวด้วยยังอายุน้อยจึงทนกันยังไม่ไหวตลอดทางเดินไปบ่อน้ำน้อยมักเพลิดเพลินไปกับตั๊กแตนตัวสีเขียวสดเหมือนหญ้าอ่อนเวลามันบินกระพือปีกด้านในที่บางสายสีออกแดงบางทีมันเกาะคันนานิ่งจนเด็กชายย่องเข้าไปใกล้คว้าก้อนดินปาใส่ไม่ได้หมายให้ถูกตัวมันก็บินหนีไปอีกเป็นที่ชอบใจจนเอื้อยร้องเรียกเพราะเห็นเดินล้าหลังผิดกับบัวผัดกับบัวเขียวแทบจะเกาะผ้าถุงพี่สาวไปตลอดทางช่วงหนึ่งไปเจอดินขาบในร่องในรูมีงูเป่าเลื้อยออกมาทำให้เด็กผู้หญิงตกใจกลัวงูเป่าหรืองูปีแก้วบางครั้งอยู่เป็นกลุ่มเรียกงูเป่ามูพวกเด็กผู้ชายมักเอาไม้เขี่ยให้มันไล่เป็นที่สนุกสนานบ่อน้ำอยู่ถัดจากดอนหินดานน้ำหมวกสีขุ่นขาวเหมือนน้ำล้างข้าว2 เอื้อยช่วยกันตักอย่างระวังใส่คูไม้ไผ่น้อยรู้สึกกระหายน้ำจะก้มลงเอาหน้าลงดื่มเลยถูกดุเอาเพราะจมูกกับแก้มมีแต่ขี้มูกแล้วไปเด็ดใบไม้มาทำกลวยตักมาให้ดื่มกระท่อมหลังนั้นอยู่เลยจากบ่อน้ำโดยมีต้นโพขั้นกลางแวดล้อมด้วยต้นไม้ทำให้ดูทึบมียายแก่คนหนึ่งเดินออกมาหลังแกจะงอเดินเหมือนคนป่วยคือค่อยสืบปลายเท้าไปอย่างเชื่องช้าก่อนจะเดินลับหายเข้าไปดงกล้วยในมือถือมีดเหมือนจะไปตัดเอาใบตองคำล่าทันเห็นเลยสะกิดเอื้อยบัวตองให้มองตามยายคนนั้นจะต้องเป็นยายคำกองที่คนในหมู่บ้านลือกันว่าแกเป็นผีโพงหลังจากตาไหวตายยายแกก็ป่วยนอนสมอยู่ในบ้านพอมีข่าวลือเรื่องผีโพงพวกลูกหลานเลยพามานอนเฝ้ากระท่อมค่อยส่งข้าวส่งน้ำมาให้นานทีจะได้เห็นหน้าแม้ว่าจะมีชาวบ้านมาตักน้ำที่บ่อแห่งนี้เป็นประจำข
เขาลือกันว่าคืนเดือนดาบแกจะออกมานะ ระวังตัวให้ดีพอเย็นหน่อยก็ไม่มีใครกล้ามาตักน้ำแล้วคำล่าเตือนบัวตองเสียงไม่เกินกระซิบแล้วพากันเอาคานหาบน้ำขึ้นบ่าจะต้องเร่งตักให้เสร็จจะได้เอาเวลาไปช่วยผู้ใหญ่ทำสตวงไว้เส้นไหว้พูดผีด้วยวันพรุ่งนี้เป็นวันศีลใหญ่หรือวันพระใหญ่ทุกคนจะหยุดการงานเพื่อไปทำบุญที่วัดแล้วกลับมาทำพิธีสังเวยให้แก่ผีปู่ย่าบรรพบุรุษรวมทั้งสัมภเวสีทั้งหลายพอทุกคนมาถึงหมู่บ้านเด็กชายน้อยต้องตื่นตากับตรงใจที่ถูกนำมาประดับไว้สองข้างทางมุ่งหน้าวัดบางบ้านจะตั้งต้นตัวคานปอยหลวงให้ชาวบ้านมาร่วมบุญที่เรียกว่าหอมปอยพรุ่งนี้ก็จะนำไปถวายพระที่วัดจะมีพิธีแห่กันอย่างสนุกสนานเพื่อจะนำเงินปัจจัยไปร่วมสร้างถาวรวัตถุอีกมากปีก่อนบัวตองพาน้อยไปดูกลุ่มแม่บ้านฟ้อนเล็บกันต่อมาก็มีขบวนผีตาโบเด็กหลายคนร้องไห้ตกใจกลัวแต่เด็กชายน้อยไม่กลัวพอกลับถึงบ้านเด็กชายน้อยได้วิ่งข้ามขวงดินหมายใจนำเรื่องของยายคำกองเป็นผีโพงที่ฟังจากปากบัวตองกับคำล่ามาตลอดทางไปบอกเล่าให้กับคำสิงเพื่อนรุ่นพี่ที่เป็นเด็กเลี้ยงควายนิสัยห้าวไม่กลัวใครปกติจะนอนห้างนาเฝ้าฝูงควายอยู่คนเดียวไม่กลัวผีสางอาทิตย์หนึ่งจึงจะกลับมาเอาข้าวสารใจหนึ่งก็แอบมาดูหน้าบัวตองด้วยแอบรักตั้งแต่สมัยเรียนสิ่งคำเรียนจบได้แค่ป.2 ก็ต้องออกมาทำงานรับจ้างแต่ติดที่เป็นคนปากหนักพูดจาแก้วสาวไม่เป็นเลยทำตีสนิทกับน้อยคอยป้องกันพวกเด็กเกเรมารังแกเพราะน้อยดูจะเป็นเด็กใส่ซื่อไม่ทันคนคืนนี้มานอนเฝ้าห้างกับอ้ายก็ได้แล้วกลางคืนจะพาไปดูยายคำกองแต่อีพ่ออีแม่คงไม่ให้ไปก็ไปขอสิเป็นลูกผู้ชายจะกลัวอะไรเด็กชายน้อยถูกดุจนเกิดแรงฮึดด้วยใจอยากรู้ผีโพงคืออะไรจะได้เอาไปคุยกับเพื่อนบ้างมันจะเหมือนผีในละครวิทยุธานินที่บัวตองชอบเปิดฟังตอนดึกหรือเปล่ามันจะชอบทำเสียงแหบๆแล้วหัวเราะเสียงในลำคอเหยื่อจะร้องโหยหวนก่อนถูกกระชากไส้ออกมาคิดเพียงอึดใจเดียวจึงรับปากจะไปด้วยอายสิงคำจึงนัดหมายตอนเย็นจะมารับหลังจากนั้นจึงเที่ยววิ่งเล่นหาดูพวกผู้ใหญ่ทำสตวงคือภาชนะทำจากกาบกล้วยสำหรับใส่ของเส้นไหว้พูดผีคนแก่คาบบุหรี่ขี้โยมือเต็มไปด้วยเส้นเอ็นจับวัสดุมาพับเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วใช้ไม้ไผ่เหลาปลายให้แหลมเสียบให้คงรูปกับหาวัสดุมารองเป็นพื้นบางอันอาจจะแบ่ง9ห้องสำหรับทำพิธีสงเคราะห์ของที่บรรจุข้างในมีรูปปั้นดินเหนียวรูปคนรูปสัตว์ต่างๆเช่นช้างวัวควายเสืองูไก่นอกจากนี้ก็มีกล้วยอ้อยหมากพริกบุหรี่ข้าวสุกอาหารคาวอาหารหวานคนแก่คนนั้นยังประกอบพิธีเองด้วยโดยจะนำสตวงนั้นไปวางยังทางสามแพร่งและจุดธูปเทียนบูชาพูดผีปีศาจยกสตวงขึ้นจบเหนือศีรษะและกล่าวอัญเชิญพูดผีปีศาจเทวดาอารักษ์ให้มารับเครื่องเส้นแล้วจึงวางสตวงไว้โดยปล่อยให้นกกามากินของในสตวงนั้นเป็นอันเสร็จพิธีอย่าเข้ามาใกล้บะลูกลาไม้จะดีตาเอาพ่ออุ้ยอะไรมันมากินของเส้นก็นกไงจะถามย่ายังไม่ใช่นกใครอ่ะเด็กน้อยถามตามภาษาซื่อคนแก่ยืนคอแข็งเรื่องอะไรจะหันไปมองเด็กวัยนี้จิตยังบริสุทธิ์มักเห็นในสิ่งที่ผู้ใหญ่มองไม่เห็นช่วงเย็นพ่อกับแม่กลับมาจากเกี่ยวหญ้าคากำลังใช้กระบวยตักน้ำจากหม้อดินมาดื่มน้อยก็เข้ามาได้ขออนุญาตไปนอนกับอ้ายสิงคำแรกจะไม่ให้ไปเพราะยังเด็กอยู่แต่น้อยฉลาดพอ
ชวนบ้าโอไปเป็นเพื่อนด้วยพอเห็นว่าลูกชายควรฝึกตัวให้เข้มแข็งเผื่อวันหน้าน้อยจะทำงานรับจ้างแบบสิงคำบ้านหลังไหนที่มีที่นาเยอะจะมีควายเอาไว้ใช้แรงงานเยอะจำเป็นต้องจ้างคนมาดูแลโดยมากจะจ้างเด็กจ่ายค่าจ้างเป็นข้าวเปลือกภายหลังเก็บเกี่ยวเสร็จสิงคำสะพายย่ามใบเก่าที่เนื้อผ้ามันกล้านด้วยเหงื่อใครกับพกผ้าขาวม้าสีซีดจางเหน็บหนังสติ๊กที่เอวแอบมองมาจากนอกรั้วมีต้นมะลิพุ่มใหญ่เป็นฉากบังผิวปากดังหวีดไปที่บัวตองที่กำลังล้างผักอยู่ชานหลังบ้านผ้าถุงเลิกสูงจนเห็นขาอ่อนบัวตองคิ้วขมวดก่อนจะฮึดฮัดลุกขึ้นยกกระมังสาดน้ำข้ามรั้วสิงคำผีบ้าแอบมองเธออีกแน่ตัวก็ดำหัวค่ำแบบนี้เห็นแต่ฟันเจ้าเด็กหนุ่มสลัดน้ำจากหัวรีบวิ่งไปทางหน้าบ้านน้อยกับบะโอรออยู่พร้อมเดินทางแล้วพอออกนอกทุ่งก็เจออาวจันติปกับอาวอินถากำลังเผาไม้ดูก้านมีเด็กเล็กวิ่งรอบกองไฟสิงคำหยุดพูดคุยด้วยเลยถูกถามไม่กลัวผีหรือคืนนี้เขาปล่อยผีมารอรับเอาส่วนบุญจากญาติเด็กหนุ่มสันหน้าบอกไม่กลัวแต่น้ำเสียงไม่สู้ดังนักอาวจันติปยิ้มเห็นฟันถ้าไม่กลัวทำไมชวนลูกล่าอาวสุกกับอานีไปนอนเฝ้าด้วยกองไฟที่ใช้เผารนไม้ดูก้านใช้เชื้อเพลิงจากหญ้าคาที่สางทิ้งเมื่อตอนกลางวันไม้แต่ละอันยาวกว่า2 วาที่ถูกเหลาให้มนแล้วนำไปหมกโคลนจนอิ่มตัวก่อนจะนำมารนไฟวิธีการเช่นนี้เพื่อป้องกันมอดกินอีกไม่กี่วันพ่อก็คงทำแบบนี้หลังคามันแห้งกรอบมากแล้วจะต้องเปลี่ยนก่อนหน้าฝนจะมาเด็กชายน้อยเคยเห็นแม่กับพี่สาวนั่งสารอยู่ที่ใต้ถุนบ้านส่วนประกอบหลักก็มีหญ้าคาที่คัดไว้ดีแล้วกับไม้ดูก้านรัดด้วยเส้นตอกจากไม้ไผ่ไฟจากหญ้าคาลุกสูงแต่ไม่มีถ่านเด็กซนหลายคนวิ่งลุยไฟอย่างสนุกสนานแต่น้อยไม่เอาด้วยมันมีแต่เด็กโตที่เล่นได้ขาสั้นวิ่งไม่เร็วพอเลยถูกไฟลนจนเส้นผมหงิกงอไปกระจุกหนึ่งกลับบ้านไปโดนแม่ตีอีกเสียงกองปู่จ๋าที่พระเนรในวัดตีด้วยจังหวะถี่รัวได้ยินไปทั่วทั้งหมู่บ้านอาจได้ยินไกลไปถึงกระท่อมของยายคำกองชนิดนี้จะตีเนื่องในโอกาสสำคัญแต่คืนนี้เพื่อบูชาพระพุทธเจ้าและบอกกล่าวชาวบ้านพรุ่งนี้เป็นวันสำคัญให้นำอาหารคาวหวานมาทำบุญที่วัดอ่าวอินถาชี้มาที่น้อยกับบะโอถามย้ำว่าไม่กลัวหรือคืนนี้เขาปล่อยผีบะโอทำท่าลังเลแต่น้อยสันหน้าบอกไม่กลัวคืนนี้จะพากันไปดูผีโพงสิงคำเลยรีบคว้าแขนขอตัวไปก่อนการเดินทางตอนกลางคืนต้องมาไกลจากบ้านครั้งแรกของน้อยรู้สึกตื่นเต้นอีกใจก็คิดถึงบ้านพ่อหันไปมองนอกจากแสงจากกองไฟเผาหญ้าคาแล้วบ้านแต่ละหลังดูมืดมากไม่เกินทุ่มก็พากันดับไฟเข้านอนกันแล้วน้ำมันก๊าซเติมตะเกียงต้องซื้อหาราคาแพงน้อยเคยถูกใช้ให้หิ้วขวดไปซื้อที่ร้านค้ากลางหมู่บ้านน้อยเดินสะดุดคันนาบ่อยรู้สึกเจ็บเหมือนเล็บเท้าจะฉีกต้องเอาไฟฉายมาส่องทางใส่ถ่านตาไก่3 ก้อนขอมาจากบัวตองที่ชอบใช้กับวิทยุต่างจากบ้าโอที่เคยไปกับพ่อไปก้านเขียดมาแล้วสะพายคล้องกับคาดไฟที่หน้าผากมาพร้อมเดินนำหน้าเคียงกับสิงคำไม่นานก็มาถึงดอนตาไหวอันเป็นที่ตั้งกระท่อมของยายคำกองกลางวันมีต้นไม้เยอะกลางคืนยิ่งดูมืดน้อยจำไม่ได้แล้วกระท่อมอยู่ตรงไหนทันใดนั้นบ้าโอก็ร้องเอะอะแล้วชี้ไปที่ดวงไฟที่ไหลเป็นทางยาวคล้ายคนถือตะเกียงเดินสิงคำทำท่าขึงขังดึงหนังสติ๊กออกมาพร้อมกระสุนบอกอย่าไปกลัวมากับอ้ายไม่มีอะไรต้องกลัวไฟดวงนั้นหยุดนิ่งแล้วลอยกลับเข้าไปในดงเห็นเป็นเงายายแก่เส้นผมบนหัวฟูเป็นพุ่ม
เดินมุ่งหน้าไปที่กระท่อมพอเข้าไปแล้วแสงไฟรอดออกมาจากรอยแยกของผนังก่อนที่จะดับมืดมิดเหมือนเดิมน้อยคิดว่ายายคำกองออกมาดูมากกว่าที่น่าแปลกคือทำไมเดินไวนักทั้งที่เมื่อตอนกลางวันเห็นเดินเหมือนคนป่วยผีโป่งเป็นแบบนี้หรืออ้ายสิงคำผมว่าเราไปหาส่องเขียดดีกว่าอย่าพูดสิเดี๋ยวมันกลับมาสิงคำเอามือป้องปากร้องห้ามไม่เกินกระซิบบ้าโอพูดขึ้นไหนๆก็มาแล้วชวนกันไปหาก้านเขียดดีกว่าน้อยก็พลอยคิดเหมือนกันไม่เห็นน่าสนใจเลยไม่เห็นเหมือนในละครวิทยุช่วยกันหาเขียดดีกว่าโดยยังจำรสชาติของน้ำพริกเขียดจิ้มกับผักลวกได้ดีพ่อกับแม่ยังชมน้อยกินเผ็ดได้เก่งต่อสั่งข้าวถูกไฟไหม้เป็นวงกว้างหลายไร่ทำให้ใช้แสงไฟส่องหาได้ง่ายสิงคำคอยสอนดวงตาของเขียดเป็นอย่างไรมันจะสะท้อนแสงไฟเป็นสองดวงสีแก้มส้มระวังอย่าสับสนกับตาของแมงมุมมันสว่างคล้ายกันแต่ออกสีเงินเจิดจ้ากว่าบะโอได้เขียดตัวแรกแล้วตามมาด้วยตัวที่สองน้อยยิ่งใจคอไม่ดีจะเหลือให้จับสักตัวไหมเพราะไฟฉายของตนไฟไม่แรงเท่าของที่ใช้แบตเตอรี่ส่องได้ไกลกว่าในที่สุดน้อยก็จับได้ตัวแรกสิงคำชี้ให้ดูตาเขียดจนในที่สุดน้อยก็รู้จักค่อยๆย่องเข้าตะคุบเอาตัวมันลื่นและเย็นเป็นเมือกบะโอรีบเอาข้องมาใส่บอกได้มาครึ่งข้องแล้วไม่เคยได้เยอะขนาดนี้น้อยรู้สึกง่วงจนหาวออกมาหลายทีด้วยไม่เคยนอนดึกขนาดนี้สิงคำชี้ไปที่กระท่อมหลังหนึ่งบอกเข้าไปพักเอาแรงกันก่อนทางง่วงก็นอนได้เลยดึกๆจะออกหากันอีกทีในย่ามด้วยบัวตองใส่ผ้าห่มมาด้วยผิดกับบะโอนอกจากแบตเตอรี่กับข้องแล้วไม่ได้เอาสัมภาระอื่นมาเลยมาขอนอนเบียดด้วยกระท่อมไม่มีผนังมันเปิดโล่งรับลมส่วนสิงคำนั่งกอดเข่าหลังพิงเสายิ่งดึกยิ่งรู้สึกหนาวผิดปกติจนฟันกระทบกันแม้จะเป็นคืนเดือนมืดแต่เป็นที่โล่งกว้างสายตาที่ชินกับความมืดจึงมองไปได้ไกลหมอกบางคลุมเครือทอดต่ำเหนือตอสั่งข้าวสิงคำมองจ้องไปที่แสงไฟสีส้มมันลอยไปมายิ่งนานยิ่งเข้ามาใกล้กระท่อมจะต้องเป็นยายคำกองผีโพงออกหากินเขียดแน่เห็นจะอยู่แถวนี้ไม่ได้แล้วสิงคำเขย่าตัวน้อยกับว่าโอให้ตื่นจะต้องรีบย้ายทันทีแม้จะยังหลับไม่อิ่มเด็กสองคนก็เดินตามอย่างว่าง่ายน้ำค้างยามดึกเกาะยอดหญ้าสูงท่วมเอวเด็กน้อยตอนเดินลุยผ่านทำให้รู้สึกระคายผิวไม่น้อยสิงคำคอยหันมาดูเด็กสองคนที่เดินตามหลังจนเห็นผิดสังเกตพระโอ๊ตไหนข้องล่ะทำไมไม่เอามาด้วยคงจะลืมไว้ที่กระท่อมแน่ถึงจะกลัวแต่ไม่อยากเสียของในเมื่อเดินมาไม่ไกลแสงไฟจากยายคำกองยังมาไม่ถึงเลยพากันเดินย้อนกลับไปทันใดนั้นความมืดได้ถูกเปลี่ยนจากแสงสว่างกระทันหันทุกคนต้องเงยหน้ามองขึ้นไปมันอยู่สูงมากส่องสว่างมาถึงพื้นดินแผ่วงกว้าง50 เมตรเห็นจะได้แสงมันออกสีฟ้าไม่กระจ่างตาแค่พอให้มองเห็นใบหน้ากันได้สิงคำก็บอกไม่ถูกมันคืออะไรในเมื่อเคลื่อนผ่านไปช้าๆก่อนจะหายวับไปจึงกลับมามืดมิดอีกครั้งด้วยหมายใจจะย้อนกลับไปที่กระท่อมจนแล้วจนรอดยังหาไม่เจอแสงไฟประหลาดลอยลงมาคราวนี้ขนาดของมันเล็กลงลอยอยู่เหนือพื้นเล็กน้อยจนเห็นแต่ศาลหลังหนึ่งตั้งอยู่จากนั้นแสงไฟก็ดับไปสิงคำฉายไฟตามต้องสะบัดหน้าแรงเมื่อเห็นข้องใส่เขียดวางอยู่ใต้ศาลบาโอจำได้ข้องของตนเองเลยรีบไปเอาปรากฏว่าฝามันถูกเปิดออกเขียดได้หายไปหมดบาโอร้องไห้โฮสิงคำตามมาฉายไฟดูตามพื้นดินต้องตกใจเมื่อได้เห็นเศษซากเขียดที่ถูกกินเหลือแต่ส่วนหัว
เลยถีบศาลหลังนั้นล้มด้วยความโมโหทันใดนั้นแสงสีฟ้าได้สว่างวาบขึ้นเหนือหัวอีกครั้งคราวนี้สิงคำเอาน้อยขึ้นขี่หลังและจุงมือบะโอให้วิ่งตามมุ่งหน้าไปทางดอนตาไหวแม้มันจะเคลื่อนที่ได้ช้าแต่ก็ตามหลังมาจนมาถึงชายดงต้นกล้วยเห็นคนถือตะเกียงเดินออกมาเป็นยายแก่ผมบานเป็นพุ่มแสงจากตะเกียงทำให้เห็นเบ้าตาลึกแกได้ร้องถามมาพวกซูมาเที่ยวหาอะไรคืนนี้ไม่รู้จะโกรธกันบ้างไปกลับบ้านไปยายจะไล่มันเองน้อยพอขึ้นหลังสิงคำก็หลับไปทันทีจึงไม่ได้รับรู้ผีโพงหน้าตาเป็นยังไงจะทำเสียงแหบและหัวเราะพองคอเหมือนในละครวิทยุไหมตื่นเช้ามาที่บ้านพี่สาวพาอาบน้ำแล้วแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าชุดใหม่จะพาไปเที่ยวงานวัดเหมือนเช่นปีก่อนและเช่นเคยค่ะหากชอบโปรดกดถูกใจกดติดตามและแชร์ออกไปเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดในการสร้างสรรค์ผลงานดีๆต่อไปด้วยค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ